ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเช้าวันพุธที่ 5 สิงหาคม รายการ America Got Talent ซีซั่นที่ 21 เพิ่งปล่อยผลรอบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์รายการออกมา แล้วผลที่ออกมามันแปลกตรงที่ไซมอน โคเวลตัดคนออกแค่กลุ่มเดียว ส่วนเมลบีตัดออกถึง 3 กลุ่มจากจำนวนคนเท่ากันเป๊ะ และตอนนี้เหลือที่นั่งอีกแค่ 8 ใบสำหรับผู้เข้าแข่งขันอีก 11 ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือน้องเนเน่เด็กไทยจากภูเก็ตที่จะขึ้นโชว์วันที่ 11 สิงหาคมนี้กติกาจริงเป็นยังไงแล้วน้องเนเน่จะได้ไปต่อไหมผมจะเล่าให้ฟัง Judges Callbacks หรือรอบเรียกกลับของกรรมการกติการอบไลฟ์โชว์ปีนี้มีที่นั่งทั้งหมด 44 ใบในจำนวนนี้ 10 ใบถูกจองไปแล้วโดยกลุ่มที่ได้ Golden Buzzer อีก 18 ใบถูกแจกไปในตอนที่ออกอากาศวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งเป็นตอนที่กรรมการนั่งประชุมกันแล้วเลือกคนที่ทุกคนพยักหน้าเห็นตรงกันหมดรวม 2 ก้อนนี้เป็น 28 คนเพราะฉะนั้นที่นั่งที่เหลือจริงๆคือ 16 ใบแล้วกรรมการทั้ง 4 คนเลือกใครมาชิง 16 ใบนี้บ้างไซมอน โคเวลเลือกมา 6 กลุ่มเมลบีเลือก 6 กลุ่มส่วนโซเฟีย เวอร์การาเลือก 5 กลุ่มรวมทั้งหมด 23 กลุ่มชิง 16 ที่แปลว่าจะมีคนตกรอบ 7 กลุ่มไม่ใช่คนนับร้อยเหลือ 8 อย่างที่เข้าใจกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ America Got Talent รอบนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งเกิดในซีซั่นที่ 27 ผู้เข้าแข่งขันที่ได้ 3 หรือ 4 เสียงจากรอบออดิชั่นจะถูกเชิญไปที่บ้านของกรรมการเพื่อโชว์อีกรอบหนึ่งแบบใกล้ชิดและมีคนดังมาร่วมนั่งฟังด้วยไซมอนให้สัมภาษณ์ว่าไอเดียมาจากโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่ถามขึ้นมาว่าถ้าให้กรรมการแต่ละคนเลือกผู้เข้าแข่งขันที่ตัวเองชอบแต่อยากดูอีกสักครั้งจะเป็นยังไงแล้วไซมอนเป็นคนยกมือขึ้นก่อนเลยว่าเขาเอาด้วยเขาอยากรู้จักคนเหล่านี้ให้มากกว่านี้มีรายงานว่าไซมอนใช้เวลาคุยกับผู้เข้าแข่งขันแต่ละกลุ่มราว 30-40 นาทีเทียบกับบนเวทีจริงที่ได้กันแค่ 2 นาทีทีมของไซมอนไปคัดกันที่บ้านพักในเมืองมาลิบูและเชิญแขกรับที่ไปนั่งฟังด้วยเป็นนอร์มานีวันนั้นไม่ได้มีแค่นอร์มานีคนเดียวยังมีโปรดิวเซอร์เพลงชื่อพูแบร์ไปนั่งฟังด้วยอีกคนแปลว่าโชว์ของทีมไซมอนถูกฟังโดยหู3คู่ไม่ใช่2คู่ไซมอนให้ผ่าน5กลุ่มตัดออกแค่กลุ่มเดียวคนที่ผ่านคือทราวิส การ์แลนด์นักร้องเอลซี่นักร้องนักแข่งเพลงอาบิอุส ซานโดนักเต้นอากิระโชตลกและคู่หูนักร้องรุ่นเหล็กไนจ้ามิวสิกแอนด์ไซย่ามิทึมส่วนกลุ่มที่ตกรอบคือกลุ่มนักเต้นคุณพ่ออิเล็กโทรเดสทีมของเมลบีไปคัดกันที่บ้านในเมืองลีดส์ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอเองโดยมีเอมม่า บันตันหรือเบบี้สไปซ์เพื่อนร่วมวง Spice Girls ไปนิ่งฝั่งด้วยผลคือคัดจาก6เหลือ3คนที่ผ่านคือเจมส์แอนด์มารีนาคู่หูนักอ่านใจเบตตี้นักร้องสาวและบัตเตอร์แอนด์กริดคู่หูนักร้องนักแข่งเพลงสายคันทรีส่วนคนที่ตกรอบ3 รายคู่หูนักร้องคันทรีโจเอลเอมนักมายากลและลักแลนด์แพตเทอร์สันนักแสดงตลกหลังจากนั้นมีเสียงวิจารณ์จากแฟนรายการคือเรื่องเวลาออกอากาศที่ไม่เท่ากันคนดูมองว่า16คนที่ผ่านรอบเรียกกลับนี้ได้เวลาบนจอมากกว่าอีก28คนที่ผ่านไปก่อนหน้าแบบเงียบๆซึ่งรวมถึง10คนที่ได้ Golden Buzzer ด้วยมีคนเขียนใน Reddit ทำนองว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนการได้ Golden Buzzer กลายเป็นข้อเสียเปรียบไปแล้วเพราะคนกลุ่มนั้นหายไปจากจอ1 ตอนเต็มๆก่อนจะโผล่มาอีกทีและพูดถึงเรื่องของน้องเนเน่แต่เป็นเรื่องย้อนไปที่รอบออดิชั่นมีคนบ่นทำนองว่าการที่เนเน่ไม่ได้ Golden Buzzer มันแปลกและตั้งข้อสังเกตว่ากรรมการอาจจะมีอคติกับเพลงแนวหนักหรือไม่ก็ไม่ชอบเสียงกรีดร้องแบบร็อกน้องเนเน่ชื่อจริงคือรัติการอำลอยชื่อเล่นแพรวใช้ชื่อบนเวทีว่าเนเน่รอยัลอายุ 16 ปีเป็นเด็กภูเก็ตเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5เธอออกอากาศรอบออดิชั่นตอนที่ 5 ของซีซั่นตามเวลาอเมริกาวันที่ 7 กรกฎาคมตามเวลาอเมริกาก่อนวันเกิดครบ 16 ปีของเธอแค่ 1 วันโดยเล่นเพลง Zombie ของวง The Cranberriesกีตาร์ที่เธอใช้ในรอบออดิชั่นเป็น Ibanez Musician Series รุ่น MC 300 ตัวเก่าที่ได้รับเป็นของขวัญจากผู้สนับสนุนชาวเดนมาร์กในปี 2567 และมีรายงานว่าคุณพ่อของเธอขายทรัพย์สินเพื่อพาลูกไปแข่งทีนี้เรื่องยอดวิวรายงานเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมว่าคลิปเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดของเธออยู่ที่ 124 ล้าน 1 แสนวิวบวกกับโพสต์ Facebook อีก 42 ล้านวิวเป็นคลิปที่มียอดวิวสูงที่สุดอันดับ1ของซีซั่นนี้แล้วเรียกเธอว่าอัจฉริยะร็อกวัย 16 ปีส่วนวันออกอากาศราบเรียกกลับของเธอคือวันที่ 11 สิงหาคมตามเวลาอเมริกาก็ยืนยันแล้วเพราะเธอโพสต์บอกเองใน Facebook บ้านเราจะได้ดูเช้าวันพุธที่ 12 สิงหาคมราว 7 โมงเช้า The Wrap รายงานว่าตอนเปิดซีซั่นที่ 21ทำยอดผู้ชมรวม 6,200,000 คนทั้งบน NBC และ Peacock โดยนับแบบไลฟ์บวก 3 วันส่วนกลุ่มผู้ชมอายุ 18-49 ปีโตขึ้น 20% และเป็นตอนเปิดซีซั่นที่ทำอันดับ1ในกลุ่มอายุนี้สูงสุดในรอบ 3 ปีส่วนบน Peacock ก็มีรายงานว่าเป็นตอนของ AGT ที่มีคนดูมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาและถ้าดูภาพรวมทั้งซีซั่นมีคนดูรวมทุกช่องทางเกิน36 ล้านคนและมียอดดูวิดีโอบนโซเชียลรวม 1,800 ล้านครั้ง
ถ้าการที่ปล่อยให้ไซมอนกับเมลบีตั้งโควต้าเองในบ้านตัวเองจนออกมา5-1กับ3-3เป็นความจงใจของโปรดิวเซอร์หรือแค่กติกาหลวมน่าจะเป็นการออกแบบกติกาที่รู้ผลลัพธ์อยู่แล้วมากกว่าจะเป็นทั้งความหลวมหรือการปั่นความไม่พอใจตัวเลขรวมมันถูกล็อกไว้ตั้งแต่ต้น23เข้า16ออกตก7ตัวเลขนี้ประกาศล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนออกอากาศสิ่งที่ไม่ล็อกคือใครจะตัดกี่คนซึ่งเมื่อคุณล็อกยอดรวมแต่ไม่ล็อกรายคนผลลัพธ์ที่ไม่เท่ากันมันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนทางคณิตศาสตร์แต่ถ้าถามว่าโปรดิวเซอร์รู้ไหมว่ามันจะเกิดความรู้สึกไม่แฟร์รายการประเภทนี้อยู่ได้ด้วยบทสนทนาหลังจอการที่คนดูออกมาถกกันว่าทำไมคนหนึ่งตัดคนเดียวอีกคนตัด3คนคือมูลค่าฟรีที่รายการได้ไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อสื่อเลยแม้แต่บาทเดียวนี่คือกติกาที่ออกแบบมาให้เปิดช่องให้คนเถียงโดยที่ตัวรายการไม่ต้องรับผิดชอบเพราะกรรมการเป็นคนตัดสินใจเองไม่ใช่โปรดิวเซอร์ตัวเลขโฆษณากับยอดคนดูบวกกับการที่ช่อง YouTube ต่างๆเอารูปเนเน่ไปทำปกคลิปมันมัดมือชกให้รายการต้องเก็บเนเน่ไว้เป็นตัวดันเรตติ้งหรือไม่การทำปกคลิปโดยช่อง YouTube ภายนอกไม่มีอำนาจมัดมือชกรายการได้เลยเพราะรายการถ่ายทำเสร็จไปนานแล้วผลของรอบเรียกกลับถูกตัดสินตั้งแต่ตอนถ่ายทำก่อนที่ช่องเหล่านั้นจะทำปกคลิปด้วยซ้ำช่อง YouTube ไม่ได้กดดันการตัดสินแต่กำลังอ่านสัญญาณที่รายการปล่อยออกมาต่างหากการที่เนเน่ไปอยู่ในตอนวันที่11สิงหาคมซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก่อนเข้าไลฟ์โชว์เป็นการจัดเรียงลำดับที่ได้ประโยชน์กับรายการชัดเจนถ้าคุณมีไพ่ใบที่คนดูอยากเห็นที่สุดคุณจะไม่เอาไปเปิดในสัปดาห์แรกแล้วปล่อยให้สัปดาห์ที่2เงียบนี่คือหลักการวางลำดับที่รายการทีวีทุกรายการใช้แต่จะเรียกว่าเซตอัพหมากกระดานก็อาจจะเกินไปเพราะการเลือกว่าใครอยู่ทีมไหนเกิดขึ้นในตอนวันที่28กรกฎาคมซึ่งเป็นการจับคู่กรรมการกับผู้เข้าแข่งขันตามความชอบส่วนตัวของกรรมการความเหลื่อมล้ำ2ทีมทำลายคำว่าการแข่งขันหรือไม่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ทำลายการแข่งขันแต่มันเปลี่ยนนิยามของการแข่งขันในรอบนี้ครับและนี่คือจุดที่คนดูรู้สึกไม่สบายใจจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่ารอบก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์ AGT ที่ชื่อ Judge Cuts ซึ่งใช้กันตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2015 ถึง 2020 นั้นทุกคนแข่งบนเวทีเดียวกันกรรมการชุดเดียวกันตัดสินคนที่แพ้ยังพอบอกตัวเองได้ว่าแพ้เพราะโชว์สู้เขาไม่ได้แต่รอบเรียกกลับปีนี้คุณไม่ได้แข่งกับทั้งซีซั่นคุณแข่งกับอีก5กลุ่มที่บังเอิญไปนั่งอยู่บ้านเดียวกับคุณและคนตัดสินคือกรรมการคนเดียวที่เลือกคุณมาเองผลที่ตามมาก็อย่างที่เห็นคนในบ้านเมลบีมีอัตรารอด3ใน6ถ้าโจเอลเอ็มบีบังเอิญไปอยู่ในทีมไซมอนเขาอาจจะได้ไปต่อนี่คือผลของกติกาที่ไม่ล็อกโควต้ารายบุคคลแต่ต้องพูดให้เป็นธรรมด้วยว่ารอบนี้ไม่ใช่รอบตัดสินผู้ชนะมันเป็นแค่รอบคัดคนเข้าไลฟ์โชว์และตั้งแต่ไลฟ์โชว์เป็นต้นไปอำนาจจะกลับไปอยู่ในมือคนดูทั้งหมดกรรมการจะไม่มีสิทธิ์ตัดใครออกได้ตามใจอีกแล้วเพราะฉะนั้นความไม่เท่ากันตรงนี้จะจบลงในวันที่18สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่ไลฟ์โชว์รอบก่อนรองชนะเลิศเริ่มต้นและการที่คนกังวลว่าฮาวีจะตัดเนเน่ออกเป็นการมองข้ามแรงกดดันทางธุรกิจที่รายการเผชิญอยู่หรือไม่ในแง่ตรรกะทางธุรกิจความกังวลนี้ค่อนข้างเกินเหตุ11กลุ่มชิง8ที่นั่งแปลว่าอัตรารอดของรอบวันที่11สิงหาคมอยู่ที่ราว 73% ซึ่งสูงกว่าอัตรารอดของทีมเมลบีที่ 50% ซะอีกคนที่จะตกรอบมีแค่3กลุ่มเท่านั้นหากน้องเนเน่ถูกวางไว้เป็นคนที่มีคลิปคนดูมากที่สุดของซีซั่นซึ่ง NBC เป็นคนพูดเองแปลว่ารายการยอมรับสถานะนี้อย่างเป็นทางการแล้วรอบไลฟ์โชว์คนโหวตคือคนดูทั่วโลกถ้ารายการอยากได้ยอดโหวตและยอดสตรีมมิ่งการมีผู้เข้าแข่งขันที่มีฐานแฟนข้ามประเทศคือทรัพย์สินที่หาไม่ได้ง่ายๆในทางกลับกันมีความเป็นไปได้เช่นกันว่ายิ่งเนเน่ดังกรรมการอาจจะยิ่งเข้มกับเธอเพราะการปล่อยผ่านแบบง่ายๆจะทำให้ข้อครหาเรื่องรายการเลี้ยงกระแสยิ่งแรงขึ้นซึ่งไม่เป็นผลดีกับความน่าเชื่อถือของรายการในระยะยาว